สวัสดีครับผมสรวิทย์ตั้งใจเป็น Application Engineer จากบริษัท ISID วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง Team Center Visualization Mockup ครับในหัวข้อเรื่องการทำ Comparison ครับผมอันดับแรกให้ทำการเปิดพาร์ทที่เราต้องการจะทำการเปรียบเทียบขึ้นมา1พาร์ทนะครับกดเลือกเป็น 3D แล้วโอเคครับผมหลังจากนั้นให้เราไปติ๊กเครื่องหมายถูกที่กล่องสี่เหลี่ยมครับเพื่อเปิด Preview ขึ้นมาครับคลิกขวาที่ Ribbon Bar แล้วก็เลือกไปที่ 3D Comparison ครับผมหลังจากนั้นไปคลิกที่ Comparison Feature ด้านซ้ายมือและเลือกตัว Part คลิก Set Part Group 1นะครับหลังจากนั้นเราก็เปิด Part ตัวที่2ที่เราต้องการทำการเปรียบเทียบขึ้นมาแล้วเหมือนเดิมครับผมกดโอเคเราติ๊กเครื่องหมายถูกที่กล่องสี่เหลี่ยมคลิกที่ตัว Part Set Group 2ครับผมหลังจากนั้นให้เรามาเลือกคำสั่ง Multiple View ครับผมเราก็จะได้ Part มาเปรียบเทียบครับส่วนท่านใดที่สนใจใน Cement Products NXTC PLM และต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถติดต่อทางเราได้ที่เบอร์โทรศัพท์ข้างต้นอีเมล Facebook YouTube ตามที่โพสต์นี้ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ก็ช่วยโปรดแชร์โปรดไลค์และโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปในคลิปต่อไปหรือ leave comment ข้างล่างนี้ว่าท่านใดอยากต้องการรู้อะไรเพิ่มเติมเราจะนำมาทำในคลิปหน้าขอบคุณครับ